โอเคครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชิลิชแนลนะครับผมอยู่กันกับเกม One Piece Bounty Rush กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาจัดอันดับ10ตัวละครสาย Attacker นะครับผมในเมตาปัจจุบันนะผมว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับผมในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะฮะนั่นรวมถึงตัวละครประเภท EX ด้วยเหมือนกันนะฮะโอเคครับผมก่อนที่จะไปดูในคลิปนะครับผมรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมเองนะฮะแล้วก็จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ต่อๆไปด้วยนะครับผมโอเคครับผมถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับอันดับที่10นะครับผมเพลหรือเปรูนั่นเองนะครับผมตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครสายหมัดสีฟ้านะครับผมซึ่งตัวละครเนี่ยต้องบอกได้ว่า Stack Attack มันเนี่ยเยอะมากๆเลยนะผมถ้าเทียบกับตัวละครตัวอื่นๆนะครับผมแล้วก็สกิลของมันนะผมสกิลที่ดีนะผมน่าจะเป็นสกิลที่1นะฮะที่มันสามารถโจมตีได้หลายฮิตนะผมสร้างความปั่นป่วนให้ศัตรูแล้วก็สร้างความน่ารำคาญให้ศัตรูได้เยอะมากๆเลยนะผมเพราะสกิลเนี่ยระหว่างที่ศัตรูโดนโจมตีอยู่นะผมจะติดชะงักรัวๆเลยนะทุกฮิตที่โดนโจมตีนอกจากว่าศัตรูเนี่ยจะมีสถานะแบบกันชะงักได้อย่างเช่นพวกโรเจอร์หรือว่าไคโดที่ล้มแล้วขึ้นมาแล้วไม่ติดชะงักเนี่ยพวกตัวละครพวกนี้จะไม่ชะงักนะครับผมแล้วระหว่างที่ใช้สกิลนี้นะฮะเมื่อเราโจมตีโดนศัตรูเนี่ยตัวละครตัวนี้จะเพิ่มแอตแทกให้ตัวเองด้วยนะครับผมไม่ใช่แค่ว่าโจมตีศัตรูอย่างเดียวนะฮะซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีโคตรเลยนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดโจมตีด้วยสกิลหนึ่งนะแอตแทกจะเพิ่ม 5% เพิ่มได้มากสูงสุดถึง 50% เลยนะผมแล้วก็เรื่อง HP ด้วยระหว่างที่โจมตีสามารถเอาไปต่อสู้กับอาคานุได้แต่ต้องระวังนะผมเพราะว่าสกิลที่1มันแพ้น็อกแบ็กนะผมถ้าเกิดรู้ว่าอาคานุยังไม่ได้ใช้ท่าหมัดหมาป่าเนี่ยหมัดหมาไฟเนี่ยอย่าไปใช้สกิลนี้ใส่อาคานุนะผมรอให้เขาใช้ไปก่อนนะผมแล้วค่อยใช้สกิลนี้โจมตีอาคานุมันจะทำให้อาคานุเนี่ยหายอมตะได้อย่างไวมากๆเลยนะผมแต่ข้อเสียนะผมก็คือแพ้โจมตีระยะไกลนะเพราะว่าระหว่างที่เรากดใช้สกิล1ครั้งถ้าโดนคิดโอนิกาชิมะต่อยมาหรือว่าโดนน็อกแบ็กเนี่ยคือมันจะหลุดเลยนั่นเองแล้วก็ตัวมันเป็นตัวที่บางมากๆเลยนะผมมีโอกาสโดนฆ่าตายได้อย่างง่ายดายเลยนะฮะอันดับที่9นะผม CP0 ล็อบรุจินะฮะเป็นตัวละครสายหมัดสีแดงนะผมที่เข้ามานานแล้วนะครับผมแต่ว่าตัวมันยังคงเก่งในต้าปัจจุบันอยู่นะผมมีสไตล์การเล่นที่หลากหลายนะผมว่าสกิล1เนี่ยจะทำให้เขาแปลงร่างให้ตัวผอมลงนะผมแล้วก็จะพิ้วแล้วก็จะบางพิ้วแล้วก็ว่องไวขึ้นนะดึงธงได้ไวขึ้นด้วยนะผมส่วนสกิลที่2นะผมเป็นสกิลที่แรงมากๆเลยนะผมมี2จังหวะถ้าเกิดเขาอยู่ในร่างแรกนะก็คือร่างปกติที่ตอนเริ่มเกมมานะผมมันจะเป็นจังหวะฮิตแรกแล้วก็ฮิตที่2คือน็อกแบ็กนะผมแต่ถ้าเกิดว่าเขาแปลงร่างเป็นอีกร่างหนึ่งก็คือกายากระดาษเนี่ยมันจะมีแค่ฮิตเดียวนะผมแล้วก็มีแค่น็อกแบ็กครั้งเดียวจบเลยนะก็คือถ้าจะเน้นดาเมจให้อยู่ในร่างนี้ถ้าจะต้องการดึงธงหรือต้องการความพิ้วในการแย่งธงให้ใช้ท่า1ก่อนเพื่อจะใช้ไปน็อกแบ็กแล้วก็ดึงธงไวขึ้นนะผมตัวละครตัวนี้มีความสามารถในการเก็บสแต็กแอตแทกเหมือนกันนะผมยิ่งโจมตีศัตรูมากเท่าไหร่เราก็จะยิ่งได้แอตแทกเหมือนกับตัวเปรูเมื่อกี้เลยนะเขาจะทำให้สามารถเพิ่มสแต็กแอตแทกได้ทีละ 3% ต่อฮิตนะผมมากได้สูงสุดถึง 50% เลยนะผมแล้วก็ทุกครั้งที่โจมตีศัตรูนะฮะลดคูลดาวน์ของการใช้สกิล2ลงนะผมสามารถทำให้กลับมากดใช้สกิล2ได้ไวขึ้นนะผมและการโจมตีปกติของมันเนี่ยค่อนข้างว่องไวนะผมทำให้ตัวละครมันสามารถเคลื่อนที่ไปข้างหน้าด้วยใช้การกดโจมตีธรรมดานะฮะแล้วทำดาเมจหลายฮิตด้วยนะฮะเป็นตัวที่มีความหลากหลายในการเล่นมากๆเลยนะผมตัวละครตัวนี้เมื่อแปลงร่างเป็นกายากระดาษเนี่ยจะทำให้เพิ่มความเร็วให้ตัวเอง 10% นะผมแล้วก็ดึงธงไวขึ้นนะครับผมแต่ว่าจะต้องเสียพลังป้องกันไป 10% เช่นกันนะผมเพราะฉะนั้นเวลาจะต่อสู้ให้ใช้อยู่ในโหมดปกตินะฮะแต่ถ้าเกิดจะดึงธงหรือแย่งธงศัตรูให้ใช้สกิล1เพื่อแปลงร่างเป็นโหมดอีกโหมดนึงไปก่อนนะเพื่อจะได้ไว้ดึงธงได้ไวขึ้นนะผมมันดึงธงไวใกล้เคียงกับตัวละครสายวิ่งเลยนะผมเพราะว่าดึงธงไวขึ้น 50% นะฮะอันดับที่8นะครับผมโซโลเดสโรซานั่นเองนะครับเป็นตัวละครสายหมัดสีแดงนะครับผมที่มีความสามารถหลายอย่างมากเลยนะครับผมอย่างสกิลที่2นะครับผมเราสามารถใช้เป็นสกิลสไนเปอร์จากระยะไกลคือคอยโจมตีศัตรูจากระยะไกลได้โดยที่ศัตรูไม่ทันตั้งตัวนะครับผมแล้วก็สกิลที่1นะเป็นสกิลที่จะแปลงให้ตัวเองเนี่ยอยู่ในสถานะฮาคิโหมดซึ่งมีความสามารถหลายอย่างมากเลยตอนที่เรากลายเป็นฮาคิโหมดก็คือมันจะเคลือบดาบด้วยฮาคินะครับผมแล้วยังไม่พอนะดาเมจมันก็ค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ทำให้ศัตรูลดดีเฟนส์ลงอีก 30% เลยนะครับผมส่วนสถานะฮาคินะครับผมถ้าเราอยู่ในสถานะนี้เราจะกันสตันเลยนะฮะแล้วก็เพิ่มความแรงในการติดคีอีก 20% แล้วก็ลดดาเมจที่ได้รับลดลงอีก 20% ก็คือเป็นตัวละครสายหมัดที่มีการลดดาเมจที่ได้รับอีกนะครับผมซึ่งดีมากๆเลยนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดตัวละครเนี่ยเลือดมากกว่า 70% นะผมลดดาเมจอีก 30% คือโอ้โหลด 50% นี่มันไม่ใช่สายโลนะผมมันเป็นสายหมัดนะฮะแล้วยิ่งติดคีนะผมมันจะเพิ่มให้ตัวเองเนี่ยมีโอกาสติดคีเพิ่มขึ้นอีก 20% นะผมแล้วก็สแต็กได้จนถึง 300% เลยนะ
และโดนรีเซ็ตเมื่อ KO แล้วก็เมื่อติดคีเนี่ยเราก็จะได้เลือดคืนด้วยยิ่งคียิ่งได้เลือดแล้วก็ยิ่งทำให้มีโอกาสติดคีมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมก็คือตัวละครเนี่ยจะเน้นไปทางคีดีคอนะฮะแล้วก็เป็นตัวที่คีค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยนะผมตัวละครตัวนี้อันดับที่7นะครับผมแชงนะครับผมสีจักรพรรดินะฮะตัวละครสายหมัดสีฟ้านะผมที่มีความโดดเด่นของการใช้เคาน์เตอร์แล้วก็สกิลที่ระยะไกลโคตรเลยนะผมแล้วก็ดาเมจรุนแรงมากๆนะผมสกิลทั้ง2สกิลของตัวละครตัวนี้ดาเมจเรียกได้ว่าเวอร์มากๆเลยนะครับผมอย่างสกิลปาดเนี่ยครับผมดาเมจก็คือ754เลยนะฮะแล้วก็ลดดีเฟนส์ศัตรูลงอีก 10% ด้วยนะครับผมแต่ว่าข้อเสียมันก็คือการไล่มันค่อนข้างที่จะช้ามากๆทำให้คนเนี่ยจับทางได้และดอทง่ายมากๆนะครับผมสกิลที่1เป็นสกิลเคาน์เตอร์นะครับผมดาเมจรุนแรงนะผมถ้าเคาน์เตอร์ติดในระยะเวลาก่อนไล่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะช้านะผมถ้าเกิดว่าเรากดไม่ทันเคาน์เตอร์อาจจะไม่ติดแล้วเราอาจจะตายแทนก็ได้นะผมซึ่งมันเกิดขึ้นบ่อยมากๆในยุคปัจจุบันเพราะว่าตัวละครเดี๋ยวนี้มันปล่อยสกิลค่อนข้างไวแล้วแชงมันปล่อยสกิลช้ามากๆนะผมถ้าเทียบกับยุคตัวละครในยุคปัจจุบันนะส่วนเทตัวละครนะผมตัวละครการสตันเหมือนโรเจอร์นะฮะแล้วก็เน้นไปที่ว่ายิ่งฆ่าได้แล้วยิ่งรีเซ็ตสกิล1ไวนะผมฆ่าได้1ตัวนะฮะลดคูลดาวน์สกิล1ลง 50% นะผมแล้วก็เพิ่ม Attack ให้ตัวเองเนี่ย 20% นะผมสะสมได้ถึง 100% เลยนะผมโจมตี Attacker แรงขึ้น 30% นะผมแล้วก็มีการตาย1ครั้งนะฮะคือข้อเสียมันก็มีในเรื่องของการไล่สกิลที่ช้าจนเกินไปจากตัวถ้าเทียบกับตัวละครเมตาในปัจจุบันนะผมก็คือสกิลมันอาจจะไม่ทันแล้วเขาอาจจะจับทางแล้วหลบได้ง่ายนะผมแล้วก็บวกกับการโจมตีปกติธรรมดาของมันเนี่ยระยะมันสั้นด้วยแล้วก็ช้าด้วยนะครับผมทำให้ระยะมันไม่ถึงศัตรูอาจจะโดนศัตรูสวนกลับมาได้ง่ายๆเลยนะฮะอันดับที่6นะผมแจ็คไพแรงนะผมสายหมัดสีเขียวนะผมตัวละครที่เพิ่งเข้ามาได้ไม่นานนะเป็นตัวละครที่มีความโดดเด่นในเรื่องของการโจมตีหลายฮิตนะผมแล้วก็มีการฟื้นฟูเลือดกลับมาด้วยนะครับผมแล้วยังไม่พอนะครับผมสกิลที่1สามารถโจมตีระยะไกลได้นะครับผมแล้วโจมตีหลายฮิตด้วยนะฮะส่วนสกิลที่2นะผมแปลงร่างเป็นช้างแมมมอสพุ่งชนศัตรูทำให้ศัตรูเนี่ยติดสั่นไหวแล้วก็ทำให้ศัตรูติดน็อกแบ็กได้ซึ่งสกิลนี้สามารถประยุกต์ใช้ได้หลายอย่างมากๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันสามารถที่จะเอามาเคลียร์ทางให้เพื่อนร่วมทีมนะครับผมที่จะเข้าไปยึดธงตอนเริ่มเกมก็ได้นะฮะแถมของตัวละครนะผมเด่นๆเลยนะตอนใช้สกิล2เนี่ยมันจะลดดาเมจที่ได้รับลดลงถึง 70% เลยนะผมใช้ในการเปิดทางให้เพื่อนได้เลยนะสบายมากๆเลยนะครับผมแล้วการโจมตีสารพิษภายใน10วินาทีเนี่ยจะทำให้ตัดดอทศัตรูได้ด้วยนะผมลง 20% ศัตรูจะไม่สามารถดอทได้ด้วยนะฮะแล้วก็เมื่อเราโจมตีด้วยสกิล2นะผมศัตรูจะเพิ่มคูลดาวน์ในการใช้สกิลของฝั่งตรงข้ามของศัตรูเองเพิ่มขึ้นอีก 30% เลยนะฮะแล้วก็ยิ่งตีศัตรูนะผมเราจะได้ Attack เพิ่มขึ้น 5% และสามารถสะสมได้ถึง 75% เลยนะผมแล้วก็ดูดเลือดคืนมา 20% ของดาเมจที่เราทำใส่ศัตรูด้วยนะก็คือเป็นการตีดูดเลือดนั่นเองเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะครบเครื่องในเรื่องของสายหมัดนะผมก็คือมีการ recovery เลือดกลับมาระหว่างที่ต่อสู้ด้วยนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังก็คือการตัดเลือดกับการโดนน็อกแบ็กเพราะว่าถ้าโดนน็อกแบ็กเนี่ยสกิล2จะหลุดนะครับผมหรือโดนสตันสกิล2ก็จะหลุดเช่นกันอาจจะต้องระวังตัวอย่างเลลี่อะไรอย่างเงี้ยเวลาเราแปลงร่างเป็นแมมมอสแล้วพุ่งชนแล้วเลลี่เขาลอสใส่แมมมอสอาจจะโดนน็อกแบ็กสวนกลับมานะครับผมถ้าโดนเดลี่หนุ่มดอสสวนนะฮะอันดับที่5นะผมทาฟาก้ารอนะผมเลดออนโอนิกาชิมะสายหมัดสีแดงนะผมเป็นตัวละครที่มีสกิลในการตัดเลือดฝั่งตรงข้ามนะผมจะทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถเด้งเลือดคืนได้นะต่อให้เก็บเนื้อนะครับผมก็จะไม่เด้งเลือดกลับคืนมานะผมหรือว่ามีสกิลในการเด้งเลือดคืนอย่างเช่นตัวละครอย่างแจ็คอย่างเงี้ยก็ไม่สามารถที่จะเด้งเลือดได้ถ้าโดนสกิลพวกนี้เข้าไปหรือติดสถานะพวกนี้เข้าไปนะผมสกิลที่1นะผมข้อดีข้อเด่นของมันเนี่ยไม่ใช่ดาเมจที่รุนแรงนะผมแต่เป็นการตัดเลือดนั่นเองแล้วก็ลดดีเฟนส์ลงนะฮะเพราะว่าจะติดสถานะตัดเลือดค่อนข้างที่จะนานมากๆเลยนะผม45 วินาทีนะฮะส่วนท่าที่2นะผมเป็นท่าที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆของตัวละครตัวนี้นะผมเพราะตัวละครตัวนี้จะสร้างแอเรียพิเศษขึ้นมานะฮะแล้วก็เราสามารถโจมตีเนี่ยครอบคลุมทั้งแอเรียแล้วมีดาเมจพิเศษเพิ่มขึ้นมาหลังจากที่เราโจมตีใส่ศัตรูด้วยนะครับผมเทตัวละครนะผมจะเน้นไปทางการตัดเลือดนะผมยิ่งเราตัดเลือดได้มากเท่าไหร่นะผมลดคูลดาวน์ของสกิล2ลงก็จะมากขึ้นเท่านั้นนะผมมันก็จะลดละครเราสามารถที่จะใช้สกิล2ได้ไวขึ้นนะแล้วก็เด้งเลือดคืนด้วย 15% ถ้าเราตัดเลือดศัตรูได้นะผมหรือทำให้ศัตรูติดสถานะนั้นๆได้นะฮะแล้วก็ถ้าเราโจมตีศัตรูเนี่ยที่เป็นธาตุสีเขียวเนี่ยมันจะทำให้เราโจมตีศัตรูแรงขึ้น 20% เลยนะผมคือโดยหลักๆแล้วนะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยจะเน้นไปการตัดเลือดศัตรูยิ่งตัดเลือดศัตรูได้มากเท่าไหร่เราก็จะเด้งเลือดแล้วก็ลดคูลดาวน์สกิลของสกิล1และสกิล2ลงนะทำให้เราสามารถกลับมาใช้คอมโบได้ต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับผม
ตีปกติตัวละครตัวนี้ก็สามารถทำให้ศัตรูติดสถานะตัดเลือดได้เช่นกันนะครับผมแล้วก็มีการล้มนะถ้าอยู่ในแอเรียพิเศษแล้วก็ลดดาเมจที่ได้รับลดลง 30% นะครับผมถ้าเลือดมากกว่า 70% นะฮะอันดับที่4นะครับผมดองคิโฮเต้โดฟามิงโกนะครับผมก็คือโดฟามิงโกร่างหนุ่มนั่นเองนะครับผมตัวละครสายหมัดสีฟ้านะฮะเป็นตัวละครที่เน้นคีดิคอลมากๆเลยนะครับผมแล้วก็มีความโดดเด่นในเรื่องของสกิล2ด้วยนะฮะก็คือการสร้างโล่ขึ้นมาเพื่อป้องกันศัตรูไม่ให้ศัตรูโจมตีเราได้นะครับผมพร้อมกับทำดาเมจใส่ศัตรูด้วยจุดเด่นของมันเนี่ยไม่ใช่การทำดาเมจก็คือโล่ที่สร้างขึ้นมานะผมจะมี HP เป็น 150% ของแม็กเลือดของเรานะฮะยิ่งเรามีเลือดเยอะเท่าไหร่นะครับผมโล่จะอึดขึ้นเท่านั้นนะฮะแล้วหลังจากนั้นเราหลบอยู่หลังโล่แล้วสามารถโจมตีศัตรูจากระยะไกลโดยที่ศัตรูเนี่ยไม่สามารถโจมตีเราได้นะผมความเก่งของมันเนี่ยก็คือถ้าเราเลือดน้อยกว่า 50% นะผมเราจะลบสถานะที่ติดจากตัวเราทั้งหมดนะผมแล้วก็เพิ่มความแรงในการโจมตีปกติของเรานะ 100% เลยนะผมหลังจาก KO ศัตรูได้นะผมเราจะลดคูลดาวน์สกิล1ลงด้วยนะผมสกิลเนี้ยเอาไว้ป่วนศัตรูได้นะผมเพราะว่าทำดาเมจไหลให้ศัตรูแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะมึนงงนะผมก็คือจะเดินสลับซ้ายเป็นขวาขวาเป็นซ้ายก็คือจะทำให้ศัตรูเข้ามาหาตัวเราเนี่ยยากมากขึ้นไปอีกนะถ้าเรายิ่งโจมตีศัตรูนะผมเราจะลดคูลดาวน์สกิล2ลง 3% นะครับในทุกๆฮิตนะนั่นหมายความว่าเราจะสามารถกางโล่ได้เรื่อยๆนะผมถ้าเรายิ่งตีศัตรูโดนนะฮะเด้งเลือดกันตาย1ครั้งนะผมเด้งเลือดคืนมา 15% นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนเราตายนะผมเราจะติดบูสต์ 300% นะผมจะคือมีโอกาสติดคิดข้อ 300% เลยนะฮะเป็นเวลา20วินาทีนะผมก็คือค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับผมจะทำให้ตัวละครเนี่ยมันติดคีรัวๆแล้วตีแรงมากๆเลยนะฮะจุดอ่อนของตัวละครตัวนี้นะผมก็จะมีแค่อย่างเดียวก็คือต้องเข้าไปถึงตัวมันให้ได้นะผมถ้าเกิดเราเข้าถึงตัวมันได้ตัวละครนี้มันจะสู้ค่อนข้างยากเพราะว่ามันต้องการทิ้งระยะในระดับหนึ่งเลยนะผมเพื่อในการทำดาเมจนะถ้าเกิดโดนศัตรูประชิดตัวอยู่ตลอดเวลาอย่างเช่นตัวโอเด้งอย่างเงี้ยเข้าประชิดตัวมากๆจนทำให้แต่ว่าไม่มีช่องว่างให้มันได้ใช้สกิลได้เนี่ยก็ตัวละครตัวนี้ก็จะลำบากเช่นกันนะอันดับที่3นะผมคาซาซุกินะผมหรืออาคาอินุของเรานั่นเองนะผมเป็น EX สายหมัดสีแดงนะผมที่เข้ามาตอนรอบ 2.5 ปีนะฮะตัวละครนี้มีความโดดเด่นในเรื่องของการใช้สกิล2เพื่อแปลงให้ตัวเองเนี่ยไปอยู่ในแม็กสเตจนะผมและแม็กสเตจสามารถทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นอมตะได้อีกนะผมมีเรื่องของการที่จะ Perfect Dawn แล้วมีแอ่งลาวาเกิดขึ้นนะผมแล้วก็มีสถานะสุดโหดอย่างเช่นสถานะ Incinerate ที่ทำให้ศัตรูเนี่ยลดเลือด 4% ของแม็กเลือดศัตรูนะฮะไม่ว่าจะโดนเผาไหม้อย่างเงี้ยคือศัตรูจะไม่มีทางที่จะหยุดตรงนั้นได้เลยถ้าเกิดเขาไม่มีเทรดตัวละครที่แบบว่าเด้งเลือดคืนมาถ้าเกิดโดนดาเมจเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะแล้วยังไม่พอนะผมยิ่งฆ่าศัตรูได้มากเท่าไหร่ยิ่งเด้งเลือดคืนเท่านั้นนะผมแล้วก็ลดคูลดาวน์สกิล1ด้วยนะผมสกิล1หลักๆเลยนะผมทำดาเมจนะผมแล้วก็ทำให้ศัตรูติดสถานะ Incinerate 100% เป็นเวลา8วิIncinerate อย่างที่ผมบอกไปนะผมมันคือทำดาเมจวิละ 4% ของแม็กเลือดนะซึ่งมันแรงมากๆเลยนะครับผมตัวละครตัวนี้นะครับหลังจากที่แปลงร่างเป็นแม็กสเตจเนี่ยมันจะกันดาเมจได้3ครั้งเลยนะผม3ฮิตนะนั่นหมายความว่าศัตรูต้องโจมตีเรามากกว่า3ฮิตถึงจะโดนดาเมจเข้ากับตัวละครนะครับผมซึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะโกงมากเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผมจุดอ่อนของมันมีอย่างเดียวเลยครับตัวละครที่โจมตีหลายฮิตแล้วเร็วๆนะผมอย่างเช่นโดฟามิงโกนะครับผมหรือว่าลูฟี่ไอ้ตัวใหม่นะฮะหรือว่าจะเป็นอิโซนะครับผมก็จะเป็นตัวละครอะไรก็ตามนะผมที่สามารถทำดาเมจได้อย่างต่อเนื่องแล้วใส่มันได้อย่างรัวๆนะก่อนที่มันจะทำดาเมจใส่เราได้นะนั่นคือจุดอ่อนจุดเดียวของมันเลยนะฮะเพราะว่าตัวละครเนี่ยถ้าไม่มีอมตะ3ฮิตเนี่ยตัวละครมันค่อนข้างที่จะบางมากๆนะผมเพราะฉะนั้นเวลาเล่นต้องระมัดระวังเป็นพิเศษถ้าเกิดว่ายังไม่กดใช้สกิล2นะผมอันดับที่2นะผมมังกี้ดีลูฟี่นะครับผมเป็น EX สีฟ้าตัวใหม่ล่าสุดนะครับผมสายหมัดนะครับผมที่สามารถแปลงร่างเป็นสายวิ่งได้นะครับผมที่ผมจัดให้มันเป็นอันดับที่2เพราะว่าตัวละครตัวนี้มีความสามารถในการที่จะเป็นอมตะหลังใช้สกิลนะครับผมเมื่อเรากดแปลงร่างสกิลนะฮะมันจะเป็นอมตะเลยนะครับผมซึ่งความโดดเด่นของมันเนี่ยคือท่านี้เลยครับผมท่าคิงคองกันนะครับผมคือดาเมจมันแรงมากๆนะผมแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะสั่นไหวเป็นเวลา5วินาทีนะครับผมก็คือถ้าศัตรูติดสถานะเนี้ยมันจะสามารถคอมโบนะครับผมเพราะว่าตัวละครตัวนี้จะกลายร่างเป็นเบลส์แมนนะฮะแล้วก็สามารถใช้คิงของออร์แกนกันได้นะครับผมซึ่งท่านี้เป็นท่าต่อยรัวของท่าเบลส์แมนนะครับผมจะโจมตีโดยไม่สนป้องกันนะแล้วทำดาเมจค่อนข้างที่จะแรงก็คือสามารถวันช็อตศัตรูได้เลยนะครับผมต่อให้ศัตรูนั้นจะเวล100หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือดาเมจมันค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยนะครับผมส่วน
ของ Snake Man นะผมจะไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นจะเน้นไปทาง knockback เพื่อขโมยธงมากกว่านะผมส่วนเทของตัวละครนะผมถ้าเป็นดาวแมนนะฮะตัวละครมันจะโจมตีศัตรูแรงขึ้นนะผมเมื่อ KO ศัตรูได้นะก็จะลดคูลดาวน์สกิล2ลง 30% แล้วก็เด้งเลือดคืนด้วยนะผมโดยหลักๆแล้วนะผมตัวละครตัวนี้นะฮะจะสามารถเก็บสแต็กแอตแทกได้นะผมถ้ายิ่งโจมตีศัตรู1ฮิตจะแอตแทกเพิ่มขึ้น3% นะผมสามารถเก็บได้ถึง 75% เลยนะผมซึ่งจะเป็นดาเมจที่ค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยนะฮะแล้วเหตุผลที่ผมให้มันเป็นอันดับที่2เนี่ยเพราะว่ามันสามารถสู้กับอาคานุได้ไม่ยากนะผมเพราะตัวละครมันเนี่ยเน้นเป็นการโจมตีหลายฮิตมากๆเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นคิงคองออร์แกนกันหรือว่าจะเป็นท่าของเจ็ตคาวลินก็แล้วแต่นะผมคือสามารถทำลายอมตะหายไปในพริบตาเลยนะผมซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่าเอาไว้แก้ทางเลยเฉพาะเลยนะฮะแต่จุดอ่อนของมันนะครับก็คือดีเฟนส์ที่ค่อนข้างที่จะต่ำมากๆเลยนะครับผมถ้าเราไม่มีสกิลที่มันเป็นอมตะนะฮะตัวมันจะไม่มีการตายที่ดีเลยนะเพราะว่าแถวตัวละครเนี่ยจะมีการตายแค่ครั้งเดียวแล้วซึ่งการตายเนี่ยจะทำงานเหมือนแชงเลยนะผมถ้าโดนดาเมจนะตอนที่เราเลือดมากกว่า 50% แล้วเราทำให้เราตายนะผมเลือดเราจะเหลือ1นั่นก็คือการตายครั้งเดียวของมันนะผมก็คือไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่นะยังไงก็คือเลือดเหลือ1มันก็น่าจะรอดได้นานสักเท่าไหร่นะคะ ตัวละครมันไม่ได้อึดขนาดนั้นด้วยนะผมอันดับที่1นะผมโกลดีโรเจอร์นะผมหรือราชาแห่งโจรสลัดนั่นเองนะผมเป็นตัวละครสายหมัดสีเขียวนะผมต้องบอกได้ว่ายุคนี้คือยุคของเขาจริงๆนะผมเพราะว่าตอนนี้นะผมตัวละครที่เป็นตัวละครสายสีฟ้านะเยอะมากๆในเมตาปัจจุบันนะผมซึ่งจะทำให้ตัวละครโรเจอร์เล่นง่ายมากๆนะผมถ้าเทียบกับอาคายนุนะครับผมตัวละครอาคายนุเนี่ยจะเล่นยากมากกว่านะผมในเมตานี้เนื่องจากว่ามีทั้งโดฟามิงโกนะผมที่เป็นตัวละครแก้ทางโดยตรงนะฮะมีไคโดนะผมก็คือออกมาเพื่อแก้ทางคานุเช่นกันเพราะว่าตัวดาเมจที่โจมตีมันค่อนข้างที่จะเป็นหลายฮิตนะผมลูฟี่เอ็กก็เหมือนกันนะผมออกมาแก้ทางอาคานุเช่นกันก็คือเรียกว่าในแมตช์1แมตช์เนี่ยจะมีตัวละครเหล่านี้แน่นอนนะผมใน1เกมอาคานุจะต้องเจอตัวละครเหล่านี้แล้วรู้สึกว่ามันน่าจะเล่นลำบากกว่านะฮะส่วนถ้าเป็นโรเจอร์นะผมมันเน้นไปทางดาเมจล้วนๆนะผมอาจจะไม่ได้แคร์อะไรมากมายกับพวกตัวละครเหล่านี้ที่ผมพูดถึงมานะผมอาจจะไม่ได้หนักหนาสำหรับมันมากขนาดนั้นนะฮะแล้วก็ถ้าที่ผมให้มันเป็นอันดับ1เพราะว่าตัวละครโรเจอร์นะครับผมเงื่อนไขในการชนะลูฟี่มีน้อยกว่านะผมที่ลูฟี่จะชนะโรเจอร์ก็คือลูฟี่ชนะโรเจอร์ได้มีอย่างเดียวนะผมก็คือต้องต่อยทัมเมอร์ให้โดนก็คือต้องต่อยแล้วทำให้โรเจอร์ติดสั่นไหวเท่านั้นนะครับผมแต่ว่าโรเจอร์สามารถใช้สกิล2น่ะในการแก้ได้นะผมก็คือถ้าเกิดว่าลูฟี่การจะใช้ท่าหมัดต่อยมาใช่ไหมครับคิงคองกันนะไอโรเจอร์ชาร์จไว้อยู่เนี่ยมันจะไม่ติดสั่นไหวแล้วมันจะสวนกลับไปได้ซึ่งดาเมจที่สวนกลับไปยังไงลูฟี่จะต้องตายยังไงก็ตายครับถ้าโดนแต่ถ้าเกิดสมมติว่าลูฟี่ใช้สแน็คแมนต่อยใส่โรเจอร์แล้วโรเจอร์ใช้ท่า2กันโรเจอร์จะแค่ถูกน็อกแบ็กกระเด็นไปแล้วก็เด้งเลือดกลับคืนมาเพราะว่าดาเมจไม่ได้มากพอที่จะฆ่าโรเจอร์ได้อยู่แล้วนะผมก็คือตามเทรดนี้เลยนะยังไงก็เด้งเลือดคืนมา 30% นะผมแล้วก็ลดคูลดาวน์สกิล1ให้ปาดต่อได้นะผมถ้าเกิดโรเจอร์ได้ปาดอีกนะครับผมโรเจอร์จะติดกันชะงักนะฮะก็คือทำดาเมจมากกว่า 70% ของแม็กเลือดฝั่งตรงข้ามนะผมจะไม่ติดชะงักต่อให้ลูฟี่จะใช้ไอ้หมัดเจ็ตคาวลินนะครับผมเป็นการโจมตีรัวๆแล้วทำให้ศัตรูติดสตันผสมกับชะงักนะครับผมซึ่งโรเจอร์จะไม่มีผลใดๆแล้วถ้าเกิดโรเจอร์ติดสตันนะฮะบูทดีเฟนส์นะครับผม 70% นะผมเป็นเวลา10วินาทีก็คือจะอึดโคตรเลยต่อยไปเถอะครับมันไม่เข้าหรอกฮะแล้วหลังจากนั้นโรเจอร์ก็แค่โจมตีปกติใส่ลูฟี่ที่กำลังต่อยรัวอยู่ 2-3 ครั้งก็น่าจะไม่รอดแล้วฮะผมเลยคิดว่าเงื่อนไขที่โรเจอร์จะชนะลูฟี่มันเยอะกว่าที่ลูฟี่จะชนะโรเจอร์ลูฟี่จะชนะโรเจอร์ได้แค่ต้องต่อยไอ้คิงคองกันให้โดนถ้าไม่โดนคือจบนะฮะสู้ได้แต่อาจจะต้องแบบมีโอกาสและจังหวะเข้ามาด้วยแต่ถ้าเกิด1-1จริงๆนะผมมันจำเป็นต้องใช้คิงกองกันให้โดนนะผมไม่งั้นก็ลำบากมากๆเลยนะผมเพราะฉะนั้นผมเลยให้โรเจอร์ตอนนี้เป็นตัวละครที่เล่นง่ายที่สุดในเมตาปัจจุบันนะแล้วก็เป็นตัวละครที่เก่งที่สุดนะผมก็น่าจะสมศักดิ์ศรีของราชาโจรสลัดแล้วแหละครับผมโอเคครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ10ตัวละครสายแอตแทคเกอร์นะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีความเห็นที่แตกต่างไปจากนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้เลยนะครับผมต้องย้ำก่อนนะครับว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเพียงเท่านั้นนะครับผมวัดจากความเล่นง่ายเล่นยากของตัวละครต่างๆนานานะผมไม่ใช่ว่าตัวละครอันดับที่10จะไม่สามารถชนะตัวละครอันดับที่1ได้นะครับผมมันขึ้นอยู่กับฝีมือแล้วก็สถานการณ์ในเกมด้วยนะฮะก่อนจากกันไปนะครับผมรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม
เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมเองนะฮะแล้วก็จะไม่พลาดคอนเทนต์ต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ